ตันตระปัญญาของคริสต์ธรรมดั้งเดิมความเข้าใจอันบิดเบือนที่มีต่อตันตระนั้นก็เช่นเดียวกับความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องที่มีต่อคำสอนของศาสดาของศาสนาต่างๆที่มีมาตลอดช่วงเวลาของยุคปิตาธิปไตยซึ่งผู้คนในโลกถูกสอนให้ยกย่องศรัทธาในเรื่องของจิตวิญญาณบริสุทธิ์อันเป็นเอกภาพที่แยกเป็นอิสระจากโลกและมนุษย์ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์หรือคุณลักษณะอันเด็ดเดี่ยวของความเป็นชายที่มีความเข้มแข็งและทรงพลานุภาพในการที่จะดำรงรักษาความบริสุทธิ์ทางกายทางใจไว้ได้ซึ่งเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับสตรีซึ่งมีคาแรคเตอร์ของความอ่อนแอเนื่องจากความเป็นสตรีที่แท้จริงนั้นหมายถึงความเป็นเพศแม่ด้วยสตรีจึงมีความเชื่อมโยงโดยธรรมชาติทั้งทางร่างกายและทางจิตใจในการที่จะต้องเป็นผู้โอบอุ้มชีวิตของมนุษย์บนโลกไว้ซึ่งอุดมการณ์จิตวิญญาณบริสุทธิ์นี้เห็นว่าชีวิตบนโลกหรือชีวิตมนุษย์นั้นเป็นความไม่สมบูรณ์แบบเป็นมลทินเครื่องเศร้าหมองเป็นความไม่บริสุทธิ์ต่างๆเต็มไปด้วยบาปกรรมและความทุกข์ทั้งปวงสตรีจึงเป็นตัวแทนของมลทินที่ต้องถูกกีดกันออกไปดังนั้นผู้นำองค์กรทางศาสนาทั้งหลายตามอุดมการณ์จิตวิญญาณบริสุทธิ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจึงล้วนแต่เป็นบุรุษเพศซึ่งเป็นตัวแทนของอุดมการณ์โดดเดี่ยวผู้บริสุทธิ์ตามอุดมคตินี้นอกจากนี้สตรียังถูกลดบทบาทหรือไม่ให้มีบทบาทในองค์กรทางศาสนาแม้แต่สตรีซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในประวัติความเป็นมาของแต่ละศาสนาหรือในพระคัมภีร์ต่างๆก็ถูกลดความสำคัญลงอย่างมากมายหรือหมดความสำคัญไปอย่างสิ้นเชิงในบางศาสนาหรือบางนิกายในศาสนานั้นๆบทบาทของผู้หญิงจึงเป็นเพียงผู้ที่ต้องยอมรับชะตากรรมของตนในสังคมยุคปิตาธิปไตยมาอย่างยาวนานในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงตันตระหรือยานสู่ความสมบูรณ์แห่งบูรณภาพของทวิภาวะว่ามีความสัมพันธ์กับคริสต์ธรรมดั้งเดิมอย่างไรเดิมทีนั้นผมอยากจะพูดเรื่องนี้ไว้ในคลิปวิดีโอเรื่องตันตระยานสู่ความสมบูรณ์แห่งบูรณภาพแต่ก็เกรงว่าเนื้อหาจะยาวไปและอาจทำให้ผู้ฟังเกิดความสับสนได้เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่นั้นรู้จักตันตระในมุมที่มีความสัมพันธ์กับศาสนาฮินดูและพุทธแต่ความจริงแล้วตันตระนั้นสัมพันธ์กับทุกศาสนาโดยเฉพาะคริสต์ศาสนาอย่างแยกจากกันไม่ได้ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคริสต์ศาสนิกชนแต่จะขออนุญาตนำเอาความเข้าใจหรือทัศนะของตันตระมาแสดงให้เห็นว่าคริสต์ธรรมดั้งเดิมนั้นเป็นอย่างไรในทัศนะของตันตระเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณต่อคริสต์ธรรมที่ได้นำผมไปสู่ความเข้าใจตันตระหากย้อนไปในสมัยที่เราเรียนปรัชญาศาสนาและศาสนาเปรียบเทียบจะเห็นว่าคริสต์ศาสนาและศาสนาอิสลามนั้นแทบจะไม่มีส่วนที่เป็นปรัชญาหรืออภิปรัชญาเลยซึ่งต่างจากศาสนาที่เกิดในอารยธรรมอินเดียโบราณทั้งฮินดูและพุทธศาสนาซึ่งมีส่วนของปรัชญาหรืออภิปรัชญามากมายอยู่ในคำสอนทางศาสนาซึ่งช่วยให้เราสามารถศึกษาคำสอนทางศาสนาหรือทำความเข้าใจความจริงหรือสัจธรรมในศาสนานั้นได้บ้างโดยใช้ขบวนการทางตรรกะหรืออาศัยการไตร่ตรองด้วยเหตุผลแต่จะมีใครบ้างที่เชื่อว่าเพียงคำสอนสั้นๆว่าจงรักศัตรูของท่านเมื่อเกิดขึ้นในจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วจะสามารถรวบรวมคัมภีร์ต่างๆซึ่งใช้เวลาศึกษากันทั้งชีวิตไม่หมดให้มาอยู่ในข้อความสั้นๆนี้ได้ก่อนอื่นขอให้เรามาทำความรู้จักคริสต์ศาสนาด้วยกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะพูดในเรื่องความสัมพันธ์ของตันตระกับคริสต์ธรรมดั้งเดิมคนไทยส่วนใหญ่นั้นมีความเข้าใจผิดคิดว่าคริสต์ศาสนาเป็นศาสนาที่เกิดในดินแดนตะวันตกที่เรียกกันว่ายุโรปแต่คริสต์ศาสนาเป็นศาสนาในกลุ่มศาสนาอับราฮัมอันประกอบด้วย3ศาสนาสำคัญที่ถือกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันตกที่ให้ความสำคัญและความศรัทธาในเรื่องเอกภาวะซึ่งมีความเชื่อว่ามีกายเดียวและวิญญาณเดียวศรัทธาเดียวพระเจ้าหนึ่งเดียวได้แก่ศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามเดิมทีนั้นคริสต์ศาสนาเป็นนิกายหนึ่งในศาสนายูดาห์ต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชประมาณคริสต์ศักราช306ถึง337พระองค์ทรงรับคริสต์ศาสนาให้เป็นศาสนาหลักของจักรวรรดิโรมันซึ่งเดิมนั้นเป็นพหุเทวนิยมเช่นเดียวกับกรีกโบราณปัจจุบันยังคงเป็นที่โต้เถียงกันของนักประวัติศาสตร์กับนักเทววิทยาอยู่บ่อยครั้งว่า
จักรพรรดิคอนสแตนตินนับถือคริสตศาสนายุคแรกแบบใดและรับมาจากใครกันแน่แต่ไม่ว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินจะเปลี่ยนมานับถือคริสตศาสนาด้วยศรัทธาจากใจจริงหรือเหตุผลทางการเมืองตามการวิเคราะห์ของนักวิชาการก็ตามภายใต้ราชวงศ์คอนสแตนตินนั้นศาสนาคริสต์ก็ได้แผ่ขยายไปทั่วจักรวรรดิโรมันทำให้เกิดยุคของคริสตจักรแห่งจักรวรรดิโรมันปัจจุบันคริสตศาสนานั้นมีนิกายที่แตกแยกออกมาเป็นนิกายย่อยต่างๆมากกว่า 41,000 นิกายนิกายต่างๆที่แตกแยกออกมานั้นสามารถจำแนกออกเป็น3นิกายหลักคือโรมันแคทอลิกออร์โธดอกซ์และนิกายโปรเตสแตนต์คำว่าแคทอลิกได้ถูกนำมาใช้เพื่อแสดงความเป็นสากลหรือการเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางออร์โธดอกซ์มีความหมายว่าคำสอนดั้งเดิมที่ถูกต้องที่ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรงและจะไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในคำสอนนี้ส่วน Protestants แปลว่าผู้ประท้วงหรือผู้คัดค้านซึ่งเพิ่งแยกตัวออกมาจากคริสตจักรโรมันแคทอลิกในปีคริสตศักราช 1529 เนื่องจากเกิดความไม่ยอมรับคริสตจักรโรมันแคทอลิกในหลายๆเรื่องจนนำไปสู่การปฏิรูปคริสตศาสนาในยุคนั้นความขัดแย้งอันนำไปสู่การแตกแยกของคริสตศาสนาในช่วงแรกเกิดขึ้นจากหลายเรื่องหลายปัจจัยด้วยกันเช่นความขัดแย้งทางการเมืองภายในคริสตจักรแต่ในที่นี้ผมจะพูดในเรื่องของข้อโต้แย้งทางเทววิทยาซึ่งเกิดจากการพยายามหาฉันทามติในสภาสังคายนาของคริสตจักรตะวันตกกับคริสตจักรตะวันออกซึ่งต่อมาคริสตจักรตะวันตกก็คือนิกายโรมันแคทอลิกส่วนคริสตจักรตะวันออกต่อมาเป็นนิกายออร์โธดอกซ์การสังคายนามีขึ้น4ครั้งด้วยกันที่นิเซียคอนสแตนติโนเปิลเอเอฟซัสและคาซิดอนโดยเน้นที่เรื่องความเป็นพระเจ้าซึ่งเป็นเอกภาพที่แยกเป็นอิสระจากธรรมชาติอันไม่บริสุทธิ์ทั้งปวงและความเป็นมนุษยชาติของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสองธรรมชาติที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้างที่คริสตจักรนั้นต้องเข้าใจและอธิบายเพื่อรักษาเอกภาพทางเทววิทยาไว้จนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปที่คริสตจักรตะวันตกยอมรับแต่ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นในฝั่งคริสตจักรตะวันออกในเรื่องของข้อสรุปนั้นเป็นอย่างไรและความเห็นที่ต่างกันในเรื่องความเป็นเอกภาพของพระเป็นเจ้านั้นผมจะไม่ขอกล่าวถึงเพราะเป็นเพียงบทสรุปทางความคิดที่ผสมผสานกับความรู้ทางเทววิทยาซึ่งแต่ละนิกายย่อมมีความเชื่อในแบบที่ตัวเองคิดได้แต่ทว่าถ้าความคิดและความเชื่อนั้นไม่ได้อยู่ในเส้นทางหรือรากเหง้าของคริสตธรรมดั้งเดิมแล้วมันก็เหมือนกับการเดินทางที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับจุดหมายตามที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่าตันตระไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่พิธีกรรมหรือเป็นเทคนิคที่พิสดารหรือวิตฐานในการทำสมาธิอย่างที่คนทั่วไปเข้าใจกันแต่ตันตระคือมรรคยานสู่ชีวิตที่แท้จริงซึ่งเกิดจากบูรณภาพของพลังงานชีวิตต่างขั้วทั้งสองสัญลักษณ์ต่างๆของตันตระที่พบและสามารถเข้าใจได้ชัดเจนที่สุดก็คือการร่วมสังวาสของพุทธะกับฉักติหรือเทพเจ้าชายกับฉักติซึ่งผมเคยอธิบายว่าคือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แห่งบูรณภาพของพลังงานชีวิตต่างขั้วทั้งสองซึ่งก็คือปฏิสนธินิรมนนั่นเองซึ่งมีความหมายว่าชีวิตอันแท้จริงนั้นคือพระเป็นเจ้าที่อยู่บนโลกนี้หรือพระเยซูคริสต์ซึ่งเกิดจากการหลอมรวมกันด้วยความรักความผูกพันระหว่างจิตวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสองคือจิตวิญญาณบริสุทธิ์เบื้องบนซึ่งเป็นดั่งพระบิดากับจิตวิญญาณบริสุทธิ์ของโลกวัตถุทางกายภาพเบื้องล่างซึ่งเป็นดั่งพระมารดาพระเป็นเจ้าไม่ได้มีความหมายเฉพาะพระเป็นเจ้าที่เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่เบื้องบนที่แยกเป็นอิสระจากโลกหรือมนุษย์เท่านั้นและพระแม่มาเรียก็ไม่ได้เป็นสตรีซึ่งเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีความดีงามมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องซึ่งถูกพระเป็นเจ้าเลือกที่จะเป็นผู้ให้กำเนิดพระเป็นเจ้าในความเป็นมนุษย์เท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นชาวคริสต์บางนิกายกลับด้อยค่าพระแม่มาเรียลงโดยเห็นว่าเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่พระเจ้าเลือกซึ่งพระเป็นเจ้านั้นมีอำนาจที่จะเลือกสตรีคนใดก็ได้ที่จะให้เป็นผู้ให้กำเนิดพระองค์ในความเป็นมนุษย์แต่พระแม่มาเรียคือธรรมชาติทางจิตวิญญาณอีกส่วนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่อุ้มชูและให้ความเป็นชีวิตในทางกายภาพนั้นเกิดขึ้นหรือเป็นจริงขึ้นในโลกแห่งปรากฏการณ์ปฏิสนธินิรมน
ก็คือบูรณภาพเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและหลอมรวมจนเป็นเนื้อเดียวกันของพระเจ้าหรือจิตวิญญาณบริสุทธิ์กับพระแม่มาเรียหรือจิตวิญญาณแห่งโลกวัตถุซึ่งบูรณภาพนั้นก็คือพระเยซูหรือพระเจ้าที่เป็นมนุษย์ดังนั้นความเป็นพระเจ้าในความเป็นมนุษย์ของพระเยซูกับพระเจ้าที่เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์และพระแม่มาเรียนั้นไม่สามารถแบ่งแยกออกจากกันได้เป็นความกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันและนี่คือตรีเอกานุภาพที่แท้จริงพระเจ้าที่มีชีวิตในโลกนี้นั้นก็คือชีวิตที่แท้จริงพระเยซูทรงเป็นผู้นำหนทางกลับคืนสู่พระเจ้ามาให้แก่มนุษย์นั่นก็คือการที่พระองค์ทรงสั่งสอนให้มนุษย์นั้นสามารถประจักษ์ถึงชีวิตที่แท้จริงหรือปฏิสนธินิรมนต์เป็นชีวิตของพระเจ้าในความเป็นมนุษย์ซึ่งดำเนินไปสู่การกำเนิดครั้งที่สองไม่ใช่การที่ให้เรามายกย่องสรรเสริญหรือมีศรัทธาเชื่อมั่นว่าท่านคือพระเจ้าซึ่งเกิดจากปฏิสนธินิรมนต์ความเชื่อที่ว่าพระเจ้าหรือจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเอกภาพซึ่งแบ่งแยกและอยู่เหนือมนุษย์นั้นเป็นความเห็นผิดซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่ผิดต่างๆนานาตามมาเช่นอุดมการณ์เรื่องการหลุดพ้นส่วนบุคคลและวัตถุนิยมทางศาสนาซึ่งส่งเสริมให้ผู้คนมีความละโมบในการสร้างและสะสมบุญกุศลอันเป็นความงมงายและเป็นศีลธรรมจอมปลอมผมขอจบเรื่องตันตระปัญญาของคริสตธรรมดั้งเดิมไว้เพียงเท่านี้หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับแต่ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้ได้สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับท่านก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ